ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมีนในเดือนกรกฎาคมเพราะข้อ3ดวงที่ย้ายราศีได้แก่ดาวศุกร์ดาวอาทิตย์และดาวพุธซึ่งตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่6กรกฎาคมดาวศุกร์ยังคงโคจรเป็นราชาโชคกุมอยู่กับดาวประจำตัวจะมีเกณฑ์ได้รับโชคลาภจากการเดินทางหรือการเดินทางอันใดที่มีเป้าประสงค์เกี่ยวกับเรื่องของความสำเร็จก็มีเกณฑ์จะได้รับผลที่ดีแต่โชคลาภก้อนนี้ไม่ควรจะไปข้องเกี่ยวหรือมีส่วนแบ่งกับคนรอบข้างหรือเพื่อนฝูงนะครับเพราะดาวศุกร์กำลังโคจรทำมุมตรีโกณร่วมธาตุไปถึงดาวเสาร์ซึ่งเป็นเพราะข้อคู่ศัตรูเป็นดาวแห่งโชคลาภจะทำให้เกิดความขัดแย้งหมางใจหรือขั้นสุดก็เป็นลักษณะเลิกคบกันไปเลยนะครับเพราะในเรือนศาสตร์ชะยังมีดาวมฤตยูโคจรอยู่ณจุดนั้นร่วมกันกับดาวอังคารที่เป็นตัวแทนแห่งความสำเร็จเรื่องการเงินโดยหลังจากวันที่6กรกฎาคมเป็นต้นไปดาวศุกร์จะได้ทำการโคจรย้ายราศีเข้าสู่เรือนอริอุปสรรคปัญหาหรือความวุ่นวายในชีวิตจะมาจากเรื่องของการมีปฏิสัมพันธ์กับสังคมมากเกินไปเป็นช่วงที่ควรจะตีกรอบแยกแยะกับคนดีชั่วที่มามีความสัมพันธ์กับชีวิตเราจะมีเหตุทำให้ชาวลัคนาราศีมีนรู้สึกเบื่อหน่ายกับสังคมที่ต้องใส่หน้ากากเข้าหากันเป็นอิทธิพลที่ดาวศุกร์ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของการโยงใหญ่กับสังคมย้ายราศีแล้วไปเล็งกับพระราหูที่เป็นสัญลักษณ์ของเงาเป็นสิ่งที่ไร้ตัวตนเป็นเรื่องของการหลอกลวงส่วนอิทธิพลที่ดาวอังคารซึ่งควบคุมเกี่ยวกับเรื่องของการเงินกำลังโคจรอยู่ในเรือนของดาวศุกร์กุมอยู่กับดาวมฤตยูสัญลักษณ์ของการสูญเสียและดาวอังคารก็โคจรอ่อนแรงอ่อนกำลังเป็นปรกเกษตรอีกทั้งยังเป็นราชาโชคในคราวเดียวกันชาวลัคนาราศีมีนจะต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของการรับจ่ายเงินโอนเงินเป็นช่วงที่ไม่ควรให้ใครหยิบยืมเงินนะครับเพราะมีโอกาสจะกลายเป็นหนี้สินในภายหลังหรือมีโอกาสบานปลายกลายเป็นปัญหาเรื่องใหญ่มีโอกาสที่เพื่อนฝูงจะเข้ามาขอความช่วยเหลือเกี่ยวกับเรื่องของการเงินโดยชาวลัคนาราศีมีนสามารถแนะนำแนวทางที่ดีให้ได้แต่ไม่ควรจะใช้สินทรัพย์หรือการเงินของตนเองไปช่วยเหลือเขาโดยตรงหรือถ้าต้องการจะสงเคราะห์กันจริงๆเป็นจำนวนเงินไม่มากก็ให้ขาดไปเลยนะครับไม่จำเป็นจะต้องมีการหยิบยืมกันหลักใหญ่ใจความสำคัญก็คือพยายามหลีกเลี่ยงไม่นำปัญหาของคนอื่นมาเป็นปัญหาของตนเองครับเพราะปรากฏการณ์ที่ดาวศุกร์ย้ายราศีแล้วเข้าสู่เรือนอริโดยด้านหนึ่งดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนมรณะคือการทำลายล้างเกี่ยวกับเรื่องของปัญหาอุปสรรคหรือหนี้สินต่างๆถ้ายังฝืนไปเกาะเกี่ยวเอาวิบากอกุศลของคนอื่นเข้าสู่ดวงชะตาของตัวเองดาวศุกร์จะทำหน้าที่ไปเสริมกำลังของดาวอาทิตย์ในฐานะที่เป็นพระเคราะห์คู่สมพลเป็นการเสริมกำลังซึ่งกันและกันโดยดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนอริมีกำลังเพิ่มขึ้นในเรือนพันธุจะส่งผลเสียเกี่ยวกับเรื่องของอาคารบ้านเรือนที่อยู่อาศัยยวดยานพาหนะสิ่งเหล่านี้มีโอกาสจะเกิดการชำรุดเสียหายที่จำเป็นจะต้องใช้เงินมีค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาช่วงที่มีโอกาสเกิดเหตุการณ์นี้คือช่วงตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่17กรกฎาคมที่ดาวอาทิตย์โคจรอยู่ในเรือนพันธุโดยในวันเดียวกันเวลา 9:31 น.ดาวอาทิตย์จะได้ทำการย้ายราศีเข้าสู่ตำแหน่งมหาจักรไปกุมอยู่กับดาวประจำตัวคือดาวพฤหัสบดีให้พยายามหลีกเลี่ยงความขัดแย้งกับผู้หลักผู้ใหญ่บุคคลสำคัญหรือคนที่มีชื่อเสียงในแวดวงสังคมที่เรามีความสัมพันธ์อยู่โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับหัวหน้างานนายจ้างหรือผู้บังคับบัญชานะครับเพราะว่าดาวอาทิตย์เป็นสัญลักษณ์ของบุคคลต่างๆเหล่านี้และดาวพฤหัสบดีทางหนึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะหมายถึงเรื่องของอาชีพหน้าที่การงานแต่ปรากฏการณ์อันนี้จะเหมาะกับคนที่อยู่ในสายอาชีพเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาให้กับคนอื่นเช่นอยู่ในสายช่างสายแพทย์หรือเกี่ยวกับคนที่ให้คำแนะนำปรึกษากับผู้อื่นอีกทั้งดาวอริอย่างดาวอาทิตย์เมื่อย้ายราศีได้อยู่ในเรือนปุตตะบุตรหลานบริวารลูกน้องผู้ใต้บังคับบัญชาสัตว์เลี้ยงของสะสมสิ่งต่างๆหรือบุคคลเหล่านี้มีโอกาสจะทำให้ชาวลัคนาราศีมีนเกิดความทุกข์ใจเกิดการสูญเสียผลประโยชน์ที่ครอบครองไว้แล้วเป็นผลมาจากดาวอาทิตย์ได้โคจรทำมุมตรีโกณร่วมธาตุกับดาวเสาร์เป็นพระเคราะห์คู่ธาตุไฟที่ตรงกันข้ามกับลัคนาของชาวราศีมีนซึ่งเป็นราศีธาตุน้ำโดยดาวเสาร์จะควบคุมเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภหรือผลประโยชน์ในรูปแบบต่างๆเพราะข้อลำดับที่3ที่ทำการโคจรย้ายราศีก็คือดาวพุธครับที่แทบตลอดทั้งเดือนดาวพุธโคจรเป็นเกษตราธิบดีต้านทานอิทธิพลร้ายของพระราหูที่กำลังโคจรแข็งแกร่งเป็นเกษตราธิบดีเช่นเดียวกันเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศคือความผิดพลาด
ฉะนั้นเมื่อดาวพุธโคจรให้คุณกับดวงชะตาแบบนี้การกระทำสิ่งใดชาวลัคนาราศีมีนจะมีการวางแผนที่รอบคอบมากขึ้นการใช้คำพูดก็เป็นไปอย่างมีสติมีโอกาสได้ใช้การสื่อสารมากขึ้นนำไปประกอบเกี่ยวกับเรื่องของอาชีพหน้าที่การงานเพื่อสร้างรายได้หรือมีผลประโยชน์ต่างๆเพิ่มขึ้นกว่าเดิมคำพูดคำจาจะมีเสน่ห์เมตตามหานิยมมีพลังอำนาจในการโน้มน้าวจิตใจคนเพราะได้อิทธิพลจากพระเกตซึ่งถือว่าเป็นพระเคราะห์ที่ส่งเสริมพระเคราะห์ดวงอื่นให้มีกำลังเพิ่มขึ้นกำลังเล็งกับดาวพุธที่โคจรอยู่ในเรือนพันธุและพระเกตก็อยู่ในเรือนกัมมะด้วยในเดือนกรกฎาคมนี้คำพูดของชาวลัคนาราศีมีนจึงมีส่วนสำคัญในการผลักดันเกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่การงานให้ได้พบเจอกับความเจริญก้าวหน้าหรือใครที่กำลังตกงานอยู่ให้รู้จักพูดคุยเจรจาแสวงหาสื่อมีปฏิสัมพันธ์กับสังคมให้มากเกี่ยวกับเรื่องของความรักชีวิตคู่ชีวิตครอบครัวดาวพุธก็เป็นดาวเจ้าเรือนปัตตานีที่ควบคุมเกี่ยวกับเรื่องนี้หากมีปัญหาอันใดเกิดขึ้นกับคนรักหรือคู่ครองนะครับให้พยายามใช้คำพูดจากันด้วยเหตุและผลปัญหาต่างๆที่เคยค้างคาจะถูกแก้ไขไปในทิศทางที่ดีขึ้นหรือใครที่กำลังโสดไร้คู่ก็ถือว่ามีเกณฑ์จะได้พบเจอกับคนที่ถูกใจโดยชาวลัคนาราศีมีนเป็นราศีธาตุน้ำมักจะเข้ากันได้ดีกับชาวลัคนาราศีธาตุดินอันได้แก่ชาวลัคนาราศีพฤษภชาวลัคนาราศีกันและชาวลัคนาราศีมังกรแต่ส่วนใหญ่แล้วนะครับชาวลัคนาราศีมีนถือว่าเป็นราศีวินาศของดวงชะตาโลกเมื่อมีประสบการณ์ชีวิตหรือวัยวุฒิณจุดหนึ่งแล้วจะทำให้ชาวลัคนาราศีมีนเมินเฉยเกี่ยวกับเรื่องของความรักจะไปสนใจเกี่ยวกับเรื่องของปรัชญาความเชื่อหรือศาสนาแทนโดยในวันที่31กรกฎาคมเวลาบ่าย 2:33 นาทีดาวพุธจะได้ทำการโคจรย้ายราศีไปกลุ่มอยู่กับดาวประจำตัวคือดาวพฤหัสบดีในด้านที่ดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุตีความเกี่ยวกับเรื่องของรากฐานความมั่นคงในชีวิตเมื่อกลุ่มกับดาวประจำตัวอีกทั้งยังเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะหมายถึงเรื่องของอาชีพหน้าที่การงานสติปัญญาความรู้ความสามารถความชำนาญเฉพาะตัวตามอัตลักษณ์ของดาวพฤหัสบดีจะได้รับคุณจากดาวพุธส่งผลทำให้เรื่องของความมั่นคงในชีวิตมากขึ้นหรือมองหาช่องทางใหม่ๆที่จะทำให้ชีวิตประสบกับความสำเร็จมั่นคงได้สำหรับท่านใดที่ต้องการจะดูดวงเป็นการส่วนตัวนะครับก็สามารถปรึกษาทางดร.สุภักชยาบุญเฉลียวตามรายละเอียดที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอขณะนี้ได้เลยนะครับซึ่งอาจารย์ท่านมีค่าครูด้วยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพในเดือนกรกฎาคมนี้ดาวศุกร์กับพระราหูอยู่ในเรือนทุสถานภพให้ระมัดระวังการเจ็บป่วยเกี่ยวกับโรคผิวหนังภูมิแพ้ผื่นคันคนที่มีความดันโลหิตก็หมั่นตรวจเช็คสุขภาพเป็นประจำด้วยนะครับจากปรากฏการณ์ที่มีพระเคราะห์3ดวงทำการโคจรย้ายราศีเข้ามามีความสัมพันธ์กับดาวประจำตัวคือดาวพฤหัสบดีจะให้ทั้งผลดีและส่งผลเสียอย่างไรก็ตามนะครับดาวประจำตัวยังคงโคจรในจุดที่เข้มแข็งเป็นมหาอุดมีกำลังสูงสุดในรอบ12ปีถ้าชาวลัคนาราศีมีนหมั่นสร้างบุญสร้างกุศลหมั่นให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาเป็นประจำในเรื่องที่ดีก็จะดียิ่งขึ้นในส่วนที่เสียที่ส่งผ่านแรงสั่นสะเทือนผ่านพระเคราะห์ในดวงชะตาจรนี้ก็จะทุเลาเบาบางจางคลายลงไปได้นะครับโดยในหลักวิชาโหราศาสตร์ไทยในหมวดของดาวพฤหัสบดีที่เราสามารถทำได้ด้วยตัวของเราเองคือการทำบุญใส่บาตรพระจำนวน19รูปซึ่งเป็นกำลังของพระพฤหัสบดีกรุเทพหรือใช้เงินจำนวน19 บาทหรือ19หารลงตัวได้แก่19 บาท38 บาท190 บาทเป็นต้นอันนี้ขึ้นอยู่กับกำลังทรัพย์ของแต่ละคนนะครับไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการแพทย์เช่นการบริจาคอุปกรณ์เครื่องมือทางการแพทย์การช่วยเหลือผู้ป่วยที่ยากไร้การดูแลสงฆ์ที่อาพาธการทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของสติปัญญาเช่นการมอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนที่เรียนดีแต่ยากไร้การสนับสนุนการเรียนการศึกษาให้กับพระภิกษุสงฆ์สามเณรการเป็นตัวกลางในการเผยแผ่พระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าการหมั่นระลึกนึกถึงคุณของพระปางสมาธิซึ่งเป็นปางที่มีความสัมพันธ์กับพระพฤหัสบดีในทางโหราศาสตร์ไทยเป็นพุทธานุสติทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็สามารถเลือกทำเอาตามความพร้อมของแต่ละคนนะครับเมื่อได้ทำแล้วให้นึกถึงความดีอันนั้นแล้วอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรทั้งที่ยังมีสัญญาเดิมต่อกันหมดสัญญาต่อกันไปแล้วคือยังจำกันได้และลืมเลือนกันไป
เหลือเพียงแต่คลื่นความถี่แห่งวิบากอกุศลที่คอยส่งผลเจ้ากรรมนายเวรที่อยู่ในตัวส่วนใหญ่เกี่ยวกับเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บเจ้ากรรมนายเวรที่อยู่รอบตัวและจะมาถึงตัวเราอีกไม่ช้าผู้มีพระคุณต่อเราทุกท่านอาทิบิดามารดาครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาประจำตัวเป็นต้นในลำดับนี้นะครับค่อยๆนึกไปทีละขั้นทีละตอนว่าเมื่อไหร่อย่างไรใครให้อะไรกับเรามามีบุญคุณในลักษณะไหนและหาโอกาสตอบแทนได้อย่างไรแล้วกรวดน้ำลงดินขอพระแม่ธรณีเป็นพยานในท้ายนี้นะครับก็ขอให้ทุกท่านได้รับคุณงามความดีที่ได้สร้างไว้ให้ได้มาส่งผลให้ได้พบเจอกับความสุขความเจริญก้าวล่วงข้ามพ้นอุปสรรคปัญหาหนี้สินศัตรูคดีความอุบัติเหตุเพศภัยอันตรายโรคภัยไข้เจ็บอำนาจเล่ห์ร้ายคุณไสยมนต์ดำอัปมงคลทั้งปวงกระทั่งประสบกับความสำเร็จในสิ่งที่ตนเองปรารถนาทุกๆประการครับ